ดีค่ะอยู่จาก Channel Point of View ค่ะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่ออังกฤษกันนะคะยังมีคลิปจากอังกฤษอีกเยอะเลยแต่ว่าวันนี้เรื่องราวที่จะมาเล่าไม่ได้เกี่ยวกับอังกฤษเลยสักนิดเดียวนะคะอย่างที่เห็นในชื่อวิดีโอกันแล้วนะคะวันนี้วิวจะพามาดูมัมมี่ค่ะดังนั้นวิวก็เลยมาอยู่ที่นี่เลย British Museum นะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะตามไปดูกันแต่ว่าตอนนี้พร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะโอเคนะคะทุกคนที่ British Museum เนี่ยมันก็จะมีห้องที่น่าสนใจต่างๆมากมายคือจะมีจากชาติต่างๆไม่ใช่แค่อังกฤษนะคะก็จะมีจากจีนจากนู่นจากนี่เพราะว่าประวัติศาสตร์อังกฤษเนี่ยอย่างที่รู้กันก็ค่อนข้างล่าอาณานิคมเนาะดังนั้นของดีๆของแต่ละประเทศเนี่ยมันมารวมกันอยู่ที่นี่หมดแล้วโดยเฉพาะที่ British Museum นะคะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เราจะพามาดูห้องมัมมี่กันค่ะไม่ใช่ห้องมัมมี่สิเขาเรียกว่าอะไรห้องเกี่ยวกับอียิปต์ดังนั้นจะมีอะไรบ้างไปดูกันอียิปต์โบราณหรือว่าไอคุปเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยค่ะตั้งอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกาก็ที่เดียวกับประเทศอียิปต์ปัจจุบันนี่แหละค่ะอารยธรรมอียิปต์โบราณเนี่ยพูดจริงๆแล้วมันไม่ใช่100-200 ปีนะคะแต่ว่ามีการพัฒนาอารยธรรมมาเรื่อยๆถึง 5,000 ปีเลยทีเดียวดังนั้นถึงจะบอกว่าเป็นอียิปต์โบราณเหมือนกันแต่บางทีก็ห่างกันมากกว่าเราห่างกับเขาอีกนะคะเดินเข้ามาในนี้นะคะเราก็จะเจอกับสิ่งของจากอียิปต์มากมายไม่ว่าจะเป็นพวกหินแกะสลักต่างๆหรือว่าหีบที่ไว้ใส่มัมมี่นะคะแล้วก็จะมีรูปสลักที่เป็นฟาโรห์องค์สำคัญมากมายซึ่งขออภัยในความสามารถของตัวเองจริงๆแต่ไม่สามารถอ่านภาษาอียิปต์ออกนะคะก็เลยไม่สามารถบอกชื่อได้บอกชื่อได้แค่คนที่รู้จักบางคนเช่นแบบคิงตุตันคาเมนอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าเจอก็เดี๋ยวจะบอกนะคะพูดถึงอียิปต์โบราณเนี่ยก็มีอย่างหนึ่งที่เราทุกคนสนใจกันหมดเลยค่ะนั่นก็คือมัมมี่นั่นเองวันนี้ตามวิวไปดูมัมมี่ของจริงพร้อมวิธีทำกันดีกว่าค่ะหลังจากที่ผ่านกองหินสลักมากมายนะคะเราก็มาอยู่ในห้องที่น่าจะมีชื่อเสียงอันดับต้นๆของ British Museum แห่งนี้แล้วนะคะจะเห็นได้จากบริเวณข้างหลังที่คนเยอะมากนะห้องนี้คือห้องเก็บมัมมี่นั่นเองค่ะมัมมี่นี่ก็คือวิธีการรักษาศพของอียิปต์นะคะวิธีทำมัมมี่ง่ายนะคะก็ประกอบไปด้วยสารเคมีตัวหนึ่งค่ะนั่นก็คือสารที่เรียกว่าเนทรอนนั่นเองซึ่งเนทรอนเนี่ยนะคะเป็นเกลือที่ประกอบไปด้วยโซเดียมคาร์บอเนตหรือที่เราเรียกว่าโซดาแอชโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือว่าเบกกิ้งโซดาแล้วก็มีเกลือที่เราใช้ทำอาหารธรรมดาหรือว่าโซเดียมคลอไรด์กับโซเดียมซัลเฟตปนอยู่เล็กน้อยค่ะอยากรู้ไหมว่าชาวอียิปต์นี่ไปหาสารเคมีขนาดนี้มาจากไหนจริงๆแล้วธรรมชาติทำไว้ค่ะมันเป็นแร่ธาตุที่เกิดจากก้นทะเลสาบแห้งๆแถวแม่น้ำไนล์ค่ะถ้ามีสารเคมีตัวนี้ที่มีคุณสมบัติดูดความชื้นแล้วเนี่ยการทำมัมมี่ก็ไม่ยากเลยเริ่มจากนะคะเอาศพขึ้นมาแล้วก็ล้างด้วยน้ำที่ผสมด้วยสารเคมีตัวนี้ล้างพอล้างเสร็จนะคะก็จะมีการเอาอวัยวะภายในออกมาค่ะเริ่มจากสมองก่อนเลยเขาก็จะหาอะไรเนี่ยแทงเข้าไปในจมูกนะคะปั่นเอาให้สมองเละค่ะแล้วก็ดึงทั้งหมดนี้ออกมาทางจมูกนะคะหลังจากนั้นอวัยวะภายในต่างๆเนี่ยก็จะโดนผ่าตรงสีข้างแล้วก็เอาออกมาทั้งหมดค่ะสาเหตุที่ต้องเอาอวัยวะภายในออกมานะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ย่อยสลายง่ายที่สุดค่ะถ้าเกิดเอาอวัยวะภายในไว้ข้างในเนี่ยแป๊บเดียวศพเน่าแล้วค่ะซึ่งอวัยวะทั้งหลายเนี่ยหลายครั้งเขาก็จะเอาไปทำพิธีต่างๆเอาไปตากแห้งเอาไปทำนู่นทำนี่บางครั้งหลังจากทำมัมมี่เสร็จแล้วเขาก็จะห่อเป็นห่อผ้าเล็กๆแล้วก็ยัดกลับเข้าไปในร่างกายค่ะแต่ในบางยุคเนี่ยก็ไม่ได้ฝังรวมกันนะคะจะใส่ไว้ในโถพิเศษอะไรแล้วก็ฝังไว้ใกล้ๆกับมัมมี่ค่ะอวัยวะภายในเนี่ยก็โดนเอาออกมาหมดเลยนะคะยกเว้นอย่างเดียวคือหัวใจค่ะเพราะว่าหัวใจเนี่ยเอาไว้เวลาไปพบกับพระเจ้าแล้วจะต้องโดนตัดสินว่าเป็นคนดีเป็นคนร้ายจะได้กลับคืนชีพไหมอะไรทำนองนี้มันวัดกันที่หัวใจเท่านั้นเลยค่ะหลังจากที่เอาอวัยวะภายในออกมาทั้งหมดนะคะกระบวนการทำมัมมี่ก็จะเริ่มต่อไปค่ะโดยการเอาสารเนทรอนเนี่ยนะคะยัดเข้าไปข้างในศพค่ะเอาให้แน่นเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ปล่อยศพเนี่ยนอนเอาไว้แล้วก็เอาสารเนทรอนเทราดคลุมไปให้มิดเลยค่ะหลังจากนี้เขาก็จะทิ้งมัมมี่ตัวนี้เอาไว้นะคะเป็นระยะเวลาประมาณ 30-45 วันค่ะอันนี้เป็นระยะเวลาที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้นะเพื่อให้สารเนี่ยค่อยๆดูดความชื้นออกจากศพจนกระทั่งเวลาผ่านไปนะคะศพแห้งเรียบร้อยไขมันหายไปเกลี้ยงนะคะเขาก็จะเริ่มตกแต่งศพค่ะโดยการเอาเครื่องประดับต่างๆมาวางตรงนั้นตรงนี้อวัยวะภายในที่เอาออกไปก็เอามายัดกลับที่เดิมหรือบางทีเขาก็จะเอาดินเอาโคลนเอาทรายอะไรยัดเข้าไปในศพเพื่อที่ศพมันจะได้ไม่ยุบลงไปนะคะเมื่อตกแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเขาจะเอาดวงตาปลอมค่ะไปวางที่ดวงตาของศพที่มันน่าจะย่อยสลายไปนานแล้วก็เอาพวกทองเอาพวกอะไรมา
คลุมตามนิ้วต่างๆของศพแล้วก็จัดการเอาผ้าพันให้แน่นเท่านี้ก็จะได้มัมมี่เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมที่จะเอาไปทำพิธีทางศาสนาต่างๆเอาไปฝังที่พีระมิดบ้างหรือว่าที่หลุมศพในรูปแบบอื่นบ้างค่ะนอกจากนี้ยังมีการทำมัมมี่สัตว์เลี้ยงด้วยนะคะเหมือนกับว่าการทำมัมมี่เนี่ยคือเตรียมไว้ให้เพื่อชีวิตหลังความตายใช่ไหมดังนั้นหลังความตายไปแล้วเนี่ยผู้ตายอยากได้อะไรไปด้วยก็ต้องจัดไปให้ค่ะไม่ว่าจะเป็นแมวอันนี้ก็ดูฮอตฮิตสุดแล้วเราน่าจะเคยเห็นกันใช่ไหมคะแต่ล่าสุดในพิพิธภัณฑ์ที่เห็นเนี่ยมีปลากับนกด้วยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องทำมัมมี่ปลาด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะในหลุมศพก็ยังจะมีของต่างๆที่วางไว้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นรูปสลักคนรับใช้ขนาดจิ๋วเครื่องใช้ต่างๆหรือกระทั่งม้วนผ้าที่สลักอักษรเฮโรกริฟิกนะคะก็จะเป็นข้อความเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานบ้างหรือว่าเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าบ้างนะคะห้องเมื่อกี้ที่เราไปดูนะคะส่วนใหญ่จะเป็นมัมมี่ที่เป็นชนชั้นล่างนิดนึงแต่พอเราเข้ามาอยู่ห้องถัดไปเนี่ยมันก็จะเป็นมัมมี่ที่เป็นชนชั้นสูงขึ้นมาหน่อยก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วมัมมี่ไม่ได้มีแต่ฟาโรห์นะหลายคนชอบคิดว่ามัมมี่ต้องเป็นแต่ฟาโรห์แต่ว่าพวกขุนน้ำขุนนางอะไรที่มีฐานะนิดนึงก็มีมัมมี่ได้เหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าคำว่ามัมมี่ไม่ได้แปลว่าฟาโรห์คำว่ามัมมี่แปลว่าการรักษาศพแบบอียิปต์ค่ะจริงๆแล้วในทุกประเทศในทุกความเชื่อนะคะพิธีกรรมหลังความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ลี้ลับแล้วก็ยิ่งใหญ่เสมอค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าคนเราไม่เข้าใจความตายไงก็เลยต้องพยายามหาวิธีมาอธิบายมันหาวิธีมาดูแลมันหลังจากที่เกิดสิ่งนั้นขึ้นนะคะเพราะว่าเวลาคนเราตายไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถกลับมาตอบเราได้ไงว่าตายแล้วไปไหนตายแล้วอะไรยังไงดังนั้นมันก็เลยมีคนที่พัฒนาความเชื่อขึ้นมาค่ะเหมือนในอียิปต์เนี่ยพัฒนาความเชื่อขึ้นมาว่าต้องเก็บรักษาศพใช่ไหมจะได้อยู่ไปนานๆกลับมาฟื้นคืนชีพใหม่อะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นไม่ว่าวัฒนธรรมไหนก็ตามค่ะเรื่องราวหลังความตายจึงมักจะเป็นเรื่องใหญ่เสมอนะแล้วก็เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าถ้าไม่มีพวกพิธีกรรมหลังความตายพวกนี้หลายๆอย่างที่เป็นเรื่องราวระดับประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะไม่เหลือให้เราศึกษาเหมือนอย่างในอียิปต์เนี่ยถามว่าพวกอีเวนต์อื่นๆในชีวิตมีเก็บไว้ให้ดูเยอะไหมก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าพิธีกรรมหลังความตายนะคะเพราะว่าทั้งหมดที่เราดูอยู่ที่เรานึกถึงอียิปต์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องหลังจากที่เขาตายจากไปทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นพีระมิดหรือว่ามัมมี่หรือว่าสิ่งต่างๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คิดว่ายาวพอสมควรแล้วถ้าใครนะคะชื่นชอบเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้อยากให้วิวพาไปเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะน่าจะสงสัยนะคะว่ามาดูมัมมี่มาดูทำไมที่อังกฤษทำไมไม่ไปดูที่อียิปต์คือมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เพราะว่าอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่ล่าอาณานิคมใช่ไหมแล้วมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่อียิปต์เนี่ยตกเป็นประเทศอาณานิคมของอังกฤษนะคะดังนั้นนะคะอังกฤษก็เลยเอาของในประเทศอียิปต์เนี่ยมาที่นี่มาไว้ในพิพิธภัณฑ์ค่ะของหลายๆชิ้นที่สำคัญในอียิปต์นะคะก็เลยไม่สามารถหาดูได้ที่อียิปต์แต่ว่ามาดูที่ประเทศอังกฤษนี่แหละค่ะก็ฟังดูเศร้านิดนึงนะแต่ก็นั่นแหละค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย